ลับที่กัน จะได้ตรงกันอ๋อจะคุยกับเพื่อนใช่เธอเป็นผู้หญิงไปนั่งระหว่างผู้ชายไม่เข้าพวงใช่ไหมไม่เข้าพวงใจและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์สำนักงาน จะดูหนังเรื่องอะไรกันคะเนี่ยจะดูหนังเรื่องอะไรกันคะ โอเคครับ มาแล้วนะไง เชิญเลยนะครับอ๋อหมดแล้วเนาะคณะเราหมดแล้วเนาะก็สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ สู่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับ ก่อนจะเข้าไปชมเดี๋ยวมีเรื่องราวของที่นี่แล้วก็เนื้อหาของที่นี่นะครับเกริ่นให้ฟังก่อน เวลาเราเข้าไปชม ก็จะได้ถ้าใครสนใจยังไงก็ค่อยสอบถามพิธีกรเพิ่มเติมแต่ว่าถ้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ๆหลักๆอย่างเงี้ยนะครับ เราจะได้สะดวกเวลาเข้าชมในส่วนจัดแสดงใครเคยมาบ้างครับที่นี่โอ้ยังไม่มีเลย ครั้งแรกเลยที่นี่ก็ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งแรกของประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับนี่คือที่แรกทำไมถึงมีพิพิธภัณฑ์ที่นี่เพราะว่าเรามีการค้นพบซากเดือบานไดโนเสาร์ครั้งแรกของประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นแต่ไม่ใช่พื้นที่ตรงนี้พื้นที่ที่เจอกระดูกไดโนเสาร์ชิ้นแรกเนี่ยห่างจากตรงนี้ประมาณ3 กิโลต้องเข้าไปในพื้นที่อุทยานมาเมืองขอนแก่นกี่วันแล้วครับ2 วันไหนคนไหนเคยเห็นไดโนเสาร์แล้วบ้างเลย อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ หลักเพียบเลยครับบางเมืองขอนแก่นจะเห็นไดโนเสาร์เพียบเลยแต่จริงหรือเปล่าที่เราเห็นมันเป็นไดโนเสาร์จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูเดี๋ยวไปดูกันในภาพนะครับเด็กๆว่าตัวไหนมันคือไดโนเสาร์นี่มาตัวแรกตัวนี้ใช่ไหมเอ่ยไม่ใช่เพราะว่าตัวนี้มันคือไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้แล้วหน้าตาอย่างนี้ล่ะตัวนี้ก็ไม่ใช่จระเข้เอาหลอกเด็กกลุ่มนี้ไม่ได้เลยนะเนี่ยอันนี้ล่ะตัวนี้ก็ไม่ใช่อีกแล้วแล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้ใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่คนไหนคิดว่าตัวนี้ตัวข้างล่างนี่นะคือไดโนเสาร์ยกมือโอ้หลายคนเลยเอามือลงคนไหนคิดว่าไม่ใช่ไดโนเสาร์ยกมือมีด้วยมีหลายคนถามน้องข้างหลังดีกว่าทำไมมันถึงไม่ใช่ไดโนเสาร์ครับมันไม่เหมือนไดโนเสาร์ไหนคนไหนคิดว่าไม่ใช่ไดโนเสาร์อีกหนูเอาตัวเล็กก่อนทำไมถึงไม่ใช่ไดโนเสาร์ลูกเพราะมันเป็นปลาทำไมหนูถึงคิดว่ามันเป็นปลาล่ะลูกมันอยู่ในน้ำนี่นักวิทยาศาสตร์เขาไม่ใช่ตอบเฉยๆนะเขามีเหตุผลมันอยู่ในน้ำมันต้องเป็นปลาสิเอาอีกคนหนุ่มข้างหลังทำไมถึงไม่ใช่ไดโนเสาร์ครับผมมันเหมือนปลามากกว่าได้ไม่เป็นไรเราเพิ่งมาปลาด้านบนไม่ใช่พูดถึงตัวข้างล่างนี่แหละเขาบอกว่าตัวข้างล่างก็เป็นปลานะลูกพอตัวคอยาวเนี่ยหนูคิดว่าใช่ไหมไดโนเสาร์ชื่อเนสซี่ชื่อของนักฟุตบอลนั่นเองอันนั้นเนสซี่ใช่ไหมยังไม่เฉลยความคิดเริ่มแตกแยกแล้วยังไม่ได้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์ตัวนี้ยังไม่เฉลยไปดูตัวต่อไปดีกว่าตัวต่อไปใช่ไหมจิ้งจกตัวเริ่มเลยตุ๊กแกไม่ใช่ตัวสุดท้ายไม่ใช่อีกแล้วมีตัวเดียวที่เด็กๆสงสัยว่ามันใช่หรือไม่ใช่ก็คือตัวที่อยู่ในน้ำตัวที่อยู่ในน้ำมันจะใช่หรือไม่ใช่เอ่ยไปดูเฉลยกันนี่เขาบอกว่าอย่างนี้ครับไดโนเสาร์คือสัตว์เลื้อยคลานเมื่อกี้มีสัตว์เลื้อยคลานหลายตัวเลยและที่สำคัญมันต้องอาศัยอยู่ที่บนบกในน้ำไม่ได้ในน้ำไม่ใช่ไดโนเสาร์ครับตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์ครับเพราะว่าไดโนเสาร์มันต้องอยู่บนบกเท่านั้นจริงเหรอมีเด็กบอกไม่จริงโอเคทีนี้เรามาถึงเมืองไดโนเสาร์แล้วนั่นคือการเข้าใจผิดของหลายคนก่อนที่จะมาที่นี่ถ้าใครที่ดูภาพยนตร์ดูสารคดีเกี่ยวกับไดโนเสาร์เราจะเห็นตัวเมื่อกี้เพสซิโอซอรัสเนสซี่พวกเนี้ย
เขาไม่จัดกลุ่มเป็นไดโนเสาร์ครับ หรือแม้กระทั่งอีกตัวหนึ่งเราเห็นหน้าตาเขาบ่อยมากเลย ไหนคนไหนรู้จักเทราโนดอนอยู่ไหนครับอยู่บนฟ้าใช่ไหมลูก ใช่ครับ เป็นไดโนเสาร์ไหม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ เพราะว่าไดโนเสาร์ต้องอยู่ที่ไหน บนบก บนบกเทราโนดอนไม่ใช่ไดโนเสาร์เพสซิโอซอรัสตัวที่อยู่ในน้ำไม่ใช่ไดโนเสาร์เพราะไดโนเสาร์ครับมีตัวไหนอีกครับ เขาไม่ได้เลยค่ะ ตัวที่อยู่ในน้ำกับตัวที่บินได้เนี่ยไม่ใช่ไดโนเสาร์ตัวที่เป็นไดโนเสาร์ต้องอยู่บนบกเท่านั้นอันนี้เป็นความเข้าใจผิดของหลายคนเนาะเพราะว่าในช่วงเวลาที่ไดโนเสาร์มีชีวิตอยู่บนโลกสัตว์ที่ร่วมยุคกับไดโนเสาร์ที่ครองโลกเนี่ยมี3กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกก็คือพวกที่ครอบครองพื้นที่ในน้ำเขาเรียกว่าสัตว์เลื้อยคลานในทะเลพวกที่ครอบครองพื้นที่บนฟ้าคือสัตว์เลื้อยคลานบินได้เขาเป็นสัตว์เลื้อยคลานเขาเลยเกิดในช่วงเวลาเดียวกันหน้าตามันเลยเหมือนกันพวกที่ครอบครองพื้นที่บนแผ่นดินคือไดโนเสาร์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีไหมตอนไดโนเสาร์เกิดมีแต่ว่าวิวัฒนาการเขาไม่โดดเด่นเขาอยู่ในรูครับเขาเป็นสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ในรูไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลื้อยคลานเพราะฉะนั้นออกลูกเป็นไข่ออกเป็นตัวไม่ได้นะครับมีเป็นไข่เท่านั้นและที่สำคัญไดโนเสาร์ไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่ดุร้ายอย่างเดียวนะตัวเล็กมีตัวใหญ่มีเขามีน้ำมีหลายแบบเลยไดโนเสาร์กินอะไรได้บ้างเอ่ย กินพืชกินเนื้อสัตว์และเนื้อ นี่คือวิชาวิทยาศาสตร์ ถ้าเรารู้แล้วว่ามันกินพืชเนื้อดูตรงไหนมันถึงจะรู้ว่ามันกินอะไรเป็นอาหารเยี่ยมมากง่ายสุดเลยคือฟันถ้าฟันแหลมๆเหมือนฝั่งนู้นกินเนื้อถ้าฟันทู่ๆแบบฝั่งนี้กินพืชไดโนเสาร์กินหญ้าไหมครับ ไดโนเสาร์กินหญ้าไหมเอ่ย ไม่ครับ ไม่กินไดโนเสาร์กินพืชแต่ไม่กินหญ้าเพราะในช่วงเวลาที่ไดโนเสาร์มีชีวิตอยู่บนโลกหญ้ายังไม่มีหญ้ายังไม่เกิดพืชตระกูลหญ้าไม่มีพืชมันเป็นตระกูลอื่นนะครับทีนี้ไดโนเสาร์ปัจจุบันเนี้ยมาเมืองขอนแก่นบอกเห็นเต็มเมืองเลยแต่ไม่มีตัวมีชีวิตสักตัวเพราะว่ามันไปไหนหมดแล้วครับตายแล้วก็สูญพันธุ์มันไปหมดแล้วเรารู้เรื่องราวของเขาจากซากดึกดำบรรพ์อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของจริงกันที่นี่ฟอสซิลของจริงเยอะมากนะครับเป็นที่หนึ่งที่พยายามจัดเอาของจริงมาจัดเพราะว่านี่การส่วนใหญ่ตามกฎหมายเขาไม่ใช้ของจริงจัดนะครับแต่ที่นี่เราขอนะครับเป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะว่าที่นี่คือพิพิธภัณฑ์แห่งแรกนะครับของประเทศไทยและก็ของเอเชียเลยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับทีนี้อย่างที่เรารู้ว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์จากโลกเราไปหมดแล้วตายหมดแล้วแต่ทำไมกระดูกของเขาถึงเหลือทิ้งไว้ให้เราเห็นได้ถึงทุกวันนี้มันอยู่ในดินแหละเหตุผลหนึ่งแต่ทำไมเด็กๆเคยเห็นตัวอะไรตายบ้างจิ้งจกตายหมาแมวเอาสุนัขเอาหมาดีกว่าตัวใหญ่หน่อยถ้าหมาตายผ่านไป 2-3 วันเป็นยังไงครับเน่าอะไรเปื่อย